ในยุคที่ต้นทุนโกโก้พุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับราคาน้ำตาลก็ผันผวนรุนแรงมากแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อที่กำลังบีบให้ผู้คนต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะหยิบขนมสักถุงลงตะกร้าเนี่ยอืมใช่ค่ะช่วงนี้ของแพงจริงคือตามกฎแรงโน้มถ่วงทางเศรษฐศาสตร์แล้ว บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับวัตถุดิบอาหาร น่าจะกำลังเลือดตกยางออก หรืออย่างน้อยก็ต้องดิ้นรนเพื่อรักษากำไรเดิมไว้ให้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเลขมันกลับมีสิ่งที่ย้อนแย้งอย่างรุนแรงซ่อนอยู่ครับ ๆยังไงคะมันสวนทางกันเหรอคะ สวนทางอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะว่ามีบริษัทผู้ผลิตวัตถุดิบอาหารรายหนึ่งเพิ่งจะประกาศกำไรที่พุ่งทะยานขึ้นถึง 34%มันพุ่งทะลุความกังวลเรื่องกระเป๋าตังค์ของผู้บริโภคที่ฟับลงไปเลยครับ โอ้โห34%ในยุคที่กำลังซื้อหดตัวเนี่ยนะคะ ใช่ครับ วันนี้การเจาะลึกของเราก็เลยจะพาทุกท่านไปถอดรหัสศาสตร์มืดทางวิทยาศาสตร์อาหาร และวิศวกรรมทางการเงินที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันครับ กับ 3 ประเด็นเด็ดที่เราจะมาชำแหละกัน ทั้งเรื่องกำไรที่สวนกระแส การแก้เกมวิกฤตพลังงานที่โรงงานในอินเดีย และการสแกนมูลค่าหุ้นที่ PE 19 เท่าครับ ซึ่งนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เพราะว่าถ้าเรามองแค่ภาพใหญ่ เราจะเห็นแต่เมฆหมอกของความน่ากลัวทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะอ่ะฮะ เห็นแต่เรื่องเงินเฟ้อของแพง ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราใช้สิ่งที่เรียกว่าการคิด 2 ชั้น หรือ second level thinking เข้ามาเจาะดูไส้ในของบริษัทอย่าง R&B Food Supply หรือหุ้น RBF เราจะพบว่าสมการการทำกำไรในยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนการเอาวัตถุดิบ A มาผสม B แล้วตั้งราคาขายอีกต่อไปแล้วค่ะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยสินะครับ ซับซ้อนกว่าเยอะค่ะ มันคือการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานระดับโลกเลยนะคะ มีการออกแบบโครงสร้างภาษีข้ามชาติ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันคือการผูกขาดรสชาติที่แบรนด์ใหญ่ๆขาดไม่ได้นั่นเองค่ะ ฟังดูเหมือนเรากำลังจะไปแกะรอยคดีฆาตกรรมทางเศรษฐกิจเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มชำแหละงบการเงินเชิงนิติวิทยาศาสตร์ของไตรมาส 1 ปี 2569 กันก่อนเลยดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ มาเปิดห้องเครื่องดูตัวเลขกันเลย คือผมไปเปิดดูตัวเลขท็อปไลน์มาครับ รายได้รวมของเขาทำไปได้ที่ 1,086.97 ล้านบาท ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าดูแค่บรรทัดนี้มันก็โตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ใช่ค่ะ รายได้โตแบบปกติ แต่บรรทัดสุดท้ายนี่สิครับที่น่าทึ่งกำไรสุทธิทำได้ถึง 141.93 ล้านบาท เติบโตบวกขึ้นไปถึง 34% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน รายได้โตนิดเดียวแต่กำไรระเบิดฟอร์มขนาดนี้ กลไกข้างในมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ความลับมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า product mix ค่ะ หรือก็คือโครงสร้างของรายได้นั่นเอง กำไรที่กระโดดขึ้นระดับนี้ไม่ได้แปลว่าบริษัทผลิตแป้งทอดกรอบหรือว่าเกล็ดขนมปังขายได้มากขึ้นเป็นภูเขาเหล้ากานะคะ อ้าวไม่ใช่เพราะขายของเดิมได้เยอะขึ้นเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเพราะเขาเปลี่ยนน้ำหนักการขาย ไปเน้นของที่กำไรหนากว่าเดิมอย่างมหาศาลเลยต่างหากนั่นก็คือกลุ่มสินค้ามูลค่าเพิ่มสูงค่ะ สินค้ามูลค่าเพิ่มสูงชื่อว่านี่คืออะไรครับ โดยเฉพาะกลุ่มสีและวัตถุแต่งกลิ่นรสหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม flavor and fragrance ค่ะ ฮะ อธิบายตรงนี้ให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมครับ คือทำไมไอ้เจ้า flavor and fragrance ถึงมีกำไรหนากว่าพวกแป้งทอดกรอบ มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ แป้งหรือเกล็ดขนมปังเนี่ย มันคือสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วไป ต้นทุนวัตถุดิบมาเท่าไหร่ บวกกำไรไปนิดหน่อยก็ต้องรีบขายละ เพราะการแข่งขันมันสูงมาก มาจิ้นบางเฉียบเลยค่ะ ครับ ใครๆก็ทำขายได้ ราคาเลยไปแข่งกันดุเดือด ใช่ค่ะ แต่วัตถุแต่งกลิ่นรสเนี่ย มันคือคำว่านวัตกรรมเลยนะคะ การจะสกัดกลิ่นสตรอเบอรี่ให้หอมละมุนเหมือนเพิ่งเด็ดมาจากต้น หรือการทำกลิ่นเนื้อย่างเตาถ่าน โดยที่ไม่มีเนื้อจริงๆสักกรัมเนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนทาง R&D สูงมาก คือต้องวิจัยกันลึกซึ้งเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ วิจัยและพัฒนากันหนักมาก แต่พอพัฒนาสูตรสำเร็จแล้วนะคะ ต้นทุนในการผลิตจริงต่อหยดนั้นน่ะต่ำติดดินเลยค่ะ เมื่อเทียบกับราคาที่แบรนด์ต่างๆ ยินดีที่จะจ่ายเพื่อเอากลิ่นนั้นไปใส่ในสินค้าของตัวเอง อ๋อ ผมเข้าใจละ เหมือนเราไม่ได้ขายน้ำเปล่าผสมสี แต่เรากำลังขายสูตรลับ ขายทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกบรรจุมาในรูปของของเหลว ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาเลย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอัตรากำไรขั้นต้น หรือ GPM ในไตรมาสนี้เขาถึงรีดขึ้นมาได้สูงถึง 36.5% ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ
GPM ระดับ 36.5% ในอุตสาหกรรมอาหารนี่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะเพราะปกติเราจะเห็นกันอยู่แค่แถว 10-20% ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห ต่างกันเป็น 10%เลย แต่นั่นแค่เครื่องยนต์ตัวแรกนะคะ การคิด 2 ชั้น พาเราไปเจอเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ที่ซ่อนอยู่ในงบการเงินด้วยค่ะ นั่นคือกรอกป้องกันทางภาษี ลองเดาดูสิคะว่าบริษัทที่ทำกำไรมหาศาลขนาดนี้ จะเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่ ถ้าเป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนทั่วไปก็คงราวๆ 20% ตามมาตรฐานภาษีนิติบุคคลใช่ไหมครับ ปกติก็ควรจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ไตรมาสนี้ RBF มีอัตราภาษีจ่ายลดลงเหลือเพียงแค่14%เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวนะครับ หายไปทั้ง 6%หายไปเยอะมาก อันนี้ส่งนี้มันมาจากไหนครับ มันไม่ใช่แค่โชคช่วยแน่ ไม่ใช่โชคช่วยเลยค่ะ มันคือฝีมือการวางโครงสร้างของผู้บริหารล้วนๆ ส่วนแรกเลยเนี่ยมาจากสิทธิประโยชน์ของ BOI ในประเทศไทย ที่สนับสนุนกลุ่มผลิตภัณฑ์นวัตกรรมค่ะ เพราะเราทำเรื่อง R&D ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่อีกส่วนที่สะท้อนกึ่งของการบริหารอย่างแท้จริงเลย คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า loss carry forward ค่ะ loss carry forward มันคืออะไรครับเนี่ย มันคือการใช้ประโยชน์ทางภาษีจากผลขาดทุนสะสมในโรงงานที่อินโดนีเซียและเวียดนามค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอขยายความตรงนี้ก่อน คำว่าขาดทุนสะสมเนี่ย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องแย่นะครับทำไมมันถึงกลายมาเป็นเกราะกำบังภาษีที่ส่งพลังได้ล่ะครับ มันทำงานยังไงครับ คือแบบนี้นะคะ ให้คิดซะว่ามันคือคูปองส่วนลดจากปีที่โชคร้ายค่ะ อธิบายง่ายๆ คือ ตอนที่บริษัทไปบุกเบิกตั้งโรงงานในต่างประเทศช่วงแรกๆ เนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายมหาศาลเลย ทั้งค่าก่อสร้าง ค่าเสื่อมเครื่องจักร ก็คือต้องลงทุนลงแรงไปก่อน ใช่ค่ะ ช่วงนั้นงบการเงินของสาขาต่างประเทศก็เลยออกมาขาดทุนยับเยินเลย ซึ่งในทางภาษีของประเทศนั้นๆ รัฐบาลเขาอนุญาตให้เอาตัวเลขขาดทุนพวกเนี้ยเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ ใช้หักลบกับกำไรในอนาคตได้ค่ะ อ๋อ เหมือนให้เครดิตไว้ก่อน ใช่ค่ะ แล้วพอมาถึงไตรมาสนี้ ยอดขายในต่างประเทศเริ่ม turn around กลับมามีกำไรเป็นกอบเป็นกำบริษัทก็เลยงัดเอาคูปองส่วนลด หรือไอ้เจ้าขาดทุนสะสมในอดีตเนี่ยมาหักกลบกำไรก้อนใหม่ โอ้โห เข้าใจเลยครับ ทำให้กำไรที่ควรจะต้องเสียภาษีเต็มๆ ถูกหักออกไปจนแทบจะไม่ต้องจ่ายภาษีเงินได้เลยล่ะค่ะ เห็นภาพชัดเจนมากครับ เหมือนช่วงตั้งไข่ เรายอมเจ็บตัวเก็บสแตมป์ไว้ แล้วพอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็เอาสแตมป์มาแลกสิทธิกินฟรีชั่วคราวทำให้กำไรบรรทัดสุดท้ายมันกระโดดขึ้นไปอีก เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงแม้ว่าเครื่องในทั้ง GPM แล้วเรื่องภาษีจะดูดีมาก ผมก็มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ข้อสังเกตเรื่องอะไรคะ คือถ้าเราสแกนดูสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการบริหารและขายต่อรายได้ หรือที่เรียกกันว่า SG&A to sales เนี่ย มันยังคงทรงตัวสูงอยู่ในระดับ23%เลยนะครับ ใช่ค่ะ สัดส่วนนี้ยังค่อนข้างสูง มันเหมือนเราอัปเกรดเครื่องยนต์ให้แรงเป็นรถสปอร์ต แต่มันก็ยังซดน้ำมันดุอยู่ดี ตรงนี้มันเป็นจุดบอดหรือเปล่าครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตที่แหลมคมมากเลยค่ะ การที่ SG&A ยืนตระหง่านอยู่ที่ 23% เนี่ย แปลว่าบริษัทยังคงมีต้นทุนคงที่ในการขับเคลื่อนธุรกิจที่สูงมากอยู่นะคะ ต้นทุนคงที่พวกนี้มีอะไรบ้างครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการขยายทีมบุกตลาดต่างประเทศ หรืองบ R&D ที่ต้องอัดฉีดเข้าไปตลอดเวลา ซึ่งธรรมชาติของค่าใช้จ่ายก้อนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยยอมลดลงตามรายได้หรอกค่ะ คือขายได้น้อยลงก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิม ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าในอนาคตยอดขายเกิดสะดุด หรือตลาดต่างประเทศไม่โตตามเป้า SG&A ที่ระดับ 23% นี้จะกลายเป็นหินถ่วงคอที่ดึงกำไรสุทธิให้ร่วงลงมาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ นี่คือความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตามองเลยนะคะ ชัดเจนครับ ทีนี้เราลองมองข้ามกำแพงบริษัทออกไปดูโลกภายนอกกันบ้าง ในไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ย อุตสาหกรรมทั่วโลกเจอกับภาวะต้นทุนโภคภัณฑ์แพงขึ้นหมดเลย ทั้งราคาบรรจุภัณฑ์กระจาดพลาสติก หรือเชื้อเพลิงอุตสาหกรรมก็ปรับตัวสูงขึ้น ตรงนี้แรงกระทบต่อบริษัทมีความเปราะบางแค่ไหนครับ ในเมื่อเขาก็ผลิตของที่ต้องใส่กล่องใส่ขวดส่งขายเหมือนกัน ถ้ามองในตรรกะชั้นที่ 1 บริษัทที่ผลิตอาหารก็ต้องโดนต้นทุนบรรจุภัณฑ์และพลังงานบีบจนกำไรหดใช่ไหมคะ ใช่ครับ ต้นทุนมาแพงกำไรก็ต้องบางลง แต่ในเชิงโครงสร้างแล้วเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยมีความเปราะบางต่อเรื่องนี้น้อยกว่าที่คิดเยอะมากเลยค่ะ เหตุผลหลักมาจากโมเดลธุรกิจที่เป็นแบบสั่งทำเฉพาะหรือ made to order ค่ะ สั่งทำเฉพาะ
แปลว่าไม่ได้ผลิตสต็อกทิ้งไว้เหรอครับ ใช่ค่ะ แล้วมันผสานกับลักษณะของสินค้ากลุ่มเรือธงที่เป็นแบบ low inclusion high impact ด้วยค่ะ คำว่า low inclusion high impact นี่คือใช้ในปริมาณน้อยนิด แต่ส่งผลกระทบมหาศาลต่อผลิตภัณฑ์ ผมเข้าใจถูกไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพโรงงานผลิตเครื่องดื่มที่กำลังทำน้ำสตรอเบอรี่ล็อตใหญ่เป็นล้านๆขวดนะคะ ต้นทุนหลักของโรงงานนั้นคืออะไรคะ ก็คือน้ำเปล่า น้ำตาล และตัวขวดพลาสติกถูกไหมคะ ใช่ครับ พวกนี้คือต้นทุนก้อนใหญ่เลย ส่วนสารแต่งกลิ่นรสสตรอเบอรี่ของ RBF เนี่ยเขาหยดลงไปในแท้งผสมแค่ไม่กี่มิลลิลิตรเท่านั้นเองค่ะ ต้นทุนส่วนนี้อาจจะคิดเป็นสัดส่วนแค่ 1% หรือ 2% ของต้นทุนทั้งหมดในเครื่องดื่มขวดนั้นเท่านั้นเองค่ะ อารมณ์เหมือนพวกเขาขายผงวิเศษเลยนะครับ คือต่อให้ต้องปรับราคาขึ้นบ้าง เพื่อสะท้อนต้นทุนบรรจุภัณฑ์หรือเชื้อเพลิง แบรนด์เครื่องดื่มก็ยินดีที่จะจ่าย เพราะมันกระทบต้นทุนรวมเขาน้อยมากๆใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ต้นทุนขยับขึ้นนิดหน่อย แบรนด์ใหญ่ระดับโลกเขาไม่สะเทือนหรอกค่ะ แต่สิ่งที่แบรนด์ใหญ่กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ กลัวอะไรครับ กลัวรสชาติเพี้ยนค่ะ สมมุติว่าแบรนด์เครื่องดื่มอยากประหยัดงบ ย้ายไปใช้สารแต่งกลิ่นของเจ้าอื่นที่ถูกกว่านิดหน่อย แล้วเกิดรสชาติมันไม่เหมือนเดิม ลูกค้าที่กินประจำดื่มปุ๊บรู้ปั๊บแล้วเลิกซื้อ อันนั้นคือหายนะของแบรนด์ระดับพันล้านเลยนะคะ โอ้โห จริงด้วยครับ รสชาติเปลี่ยนนี้เรื่องใหญ่มาก นี่แหละค่ะ คืออำนาจต่อรองที่เกิดจาก switching cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนซัพพลายเออร์ที่มันสูงมากทำให้บริษัทสามารถผลักภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ส่งผ่านไปยังแบรนด์ผู้ผลิตปลายน้ำได้อย่างเนียนๆ โดยที่ลูกค้าไม่หนีไปไหนค่ะ เป็นการออกแบบกลไกธุรกิจที่ฉลาดมากครับ สรุปคือกรอบป้องกันด้านภาษีก็มีอำนาจต่อรองในการส่งผ่านต้นทุนก็เยี่ยมยอด ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ธุรกิจมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นเลยเหรอคำถามถัดมาที่เราต้องขุดให้ลึกก็คือ แล้วความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในหน้าน้ำต่างประเทศล่ะ มันคืออะไร ผมขอพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการสะดุดตัวของโรงงานแห่งใหม่ในประเทศอินเดียเลยครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นนิติวิทยาศาสตร์ทางบัญชีที่น่าสนใจมากค่ะ คือเพิ่งเริ่มเดินเครื่องไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเอง แต่กลับมีประเด็นเรื่อง Forensic สำคัญ ที่ทำให้สายการผลิตถึงกับชะงัก มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นครับ โรงงานสร้างไม่เสร็จหรอ ไม่ใช่เรื่องการสร้างโรงงานค่ะ ปัญหานี้พาเราไปสู่ความเสี่ยงระดับโครงสร้างโลจิสติกโลกเลย ต้นตอของปัญหาที่อินเดียไม่ได้มาจากความผิดพลาดของการก่อสร้าง แต่เป็นเรื่องของปัญหาคอขวดด้านพลังงานค่ะ ปัญหาคอขวดพลังงาน หมายถึงไฟดับบ่อยแบบนั้นเหรอครับ เป็นปัญหาเรื่องก๊าซค่ะ ปัญหาหลักคือการขาดแคลนก๊าซ LPG เชิงพาณิชย์ ซึ่งถ้าเราสืบเสาะลงไปถึงรากเหง้านะคะ มันคือผลกระทบลูกโซ่จากความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์และสงครามทั่วโลก ที่ไปกระเทือนเส้นทางการขนส่งทางเรือโดยตรงเลยค่ะ อ๋อ พอเรือส่งของไม่ได้ก๊าซก็เลยขาดตลาด ใช่ค่ะ ทำให้อุปทานก๊าซ LPG ในตลาดโลกตึงตัวอย่างหนักเลยค่ะ ซึ่งการตึงตัวนี้มันไปบีบให้อินเดียต้องงัดนโยบายแทรกแซงออกมาใช้ด้วยใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาแววๆก๊าซหุงต้มใช้ก่อน ใช่ค่ะ ผลกรรมก็เลยตกมาอยู่ที่ภาคอุตสาหกรรมเต็มๆ ที่ต้องเผชิญกับภาวะก๊าซ LPG ขาดแคลนอย่างหนัก แถมราคาในตลาดพาณิชย์ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยค่ะ แล้วโรงงานของ RBF ที่นั่นกระทบแค่ไหนครับ ก็เจอทางตันสิคะ เดินเครื่องผลิตได้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะช่วงแรก แล้วพวกเขาแก้เกมวิกฤตนี้ยังไงครับ คือการที่โรงงานผลิตไม่ได้มันคือต้นทุนที่จมลงไปทุกวันเลยนะ คงไม่สามารถนั่งสวดมนต์รอก๊าซ LPG ลอยมาส่งได้เฉยๆแน่ๆ สิ่งที่น่าสนใจคือความยืดหยุ่นและการแก้ปัญหาหน้างานที่เฉียบขาดของทีมบริหารค่ะ แทนที่จะดันทุรังแบกรับต้นทุน LPG ที่ผันผวน พวกเขาตัดสินใจจัดระเบียบสายการผลิตใหม่ทันทีเลยค่ะ จัดระเบียบยังไงครับ คือลงทุนรื้อระบบหม้อต้มไอ้น้ำหรือบอยเลอร์ใหม่หมดเลยค่ะ เพื่อเปลี่ยนมาใช้ระบบพลังงานจากก๊าซธรรมชาติอัดหรือ CNG แทนในช่วงไตรมาส 2 ค่ะ เรื่องเล็กๆนะครับ แล้วต้นทุนก็ไม่ได้ถูกเลยด้วย การเปลี่ยนจาก LPG มาเป็น CNG เนี่ย มันมีความคุ้มค่าซ่อนอยู่ยังไงครับ หรือมันเป็นแค่การดิ้นรนหนีตายชั่วคราว มันเป็นการแก้ปัญหาที่มองทะลุไปถึงโครงสร้างระยะยาวเลยล่ะค่ะ ข้อดีประการแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องโลจิสติกส์ค่ะ ปกติ LPG ต้องพึ่งรถบรรทุกขนถังก๊าซมาส่งที่โรงงานใช่ไหมคะ ใช่ครับ ต้องรอคิวรถมาส่ง ซึ่งก็มีความเสี่ยงเรื่องรถติดหรือคิวส่งของสะดุด แต่ CNG ในอินเดียเนี่ยเขามีการบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานผ่านระบบท่อส่งก๊าซใต้ดินภายในเมืองโดยตรงเลยค่ะ อ๋อ เหมือนทอดประปาเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ มันเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำแล้วน้ำไหลเลย
ตัดปัญหาความวุ่นวายเรื่องการขนส่งทิ้งไปได้อย่างถาวรเลยค่ะ แปลว่านอกจากจะมั่นใจได้ว่ามีก๊าซใช้ต่อเนื่องแล้ว ยังมีความเสถียรมากกว่าด้วย แล้วในแง่ของต้นทุนล่ะครับ แพงกว่าไหม เขาปรับปรุงใหม่เป็นแบบเชื้อเพลิงร่วมหรือ Dual Fuel นั่นหมายความว่าในระยะยาวค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อหน่วย มันถูกลงอย่างมีนัยยะสำคัญเลยค่ะ เมื่อเทียบกับการใช้ LPG แบบเดิม ได้ทั้งความเสถียรได้ทั้งต้นทุนที่ถูกลง และข้อ 3 นะคะ ที่แบรนด์ระดับโลกยุคนี้ให้ความสำคัญมาก คือมันตอบโจทย์เทรนด์ ESG ค่ะ เพราะการเผาไหม้ของ CNG นั้นสะอาดกว่า LPG มาก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ กลายเป็นว่าจากวิกฤตขาดพลังงาน ถูกพลิกให้กลายเป็นการอัปเกรดโครงสร้างต้นทุน และภาพลักษณ์รักโลกไปซะอย่างนั้น ใช่ค่ะ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสของแท้เลย โอ้โห เป็นการเปลี่ยนวิกฤตคอขวดให้กลายเป็นข้อได้เปรียบระยะยาวเลยนะครับเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าเราลองถอยมามองในมุมที่กว้างขึ้นอีกล่ะครับ มองในระดับ systematic risk หรือความเสี่ยงเชิงระบบเลย มองภาพใหญ่ระดับมหาภาคใช่ไหมคะ ใช่ครับ ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยแรงกดดันด้านค่าครองชีพ ภาวะเงินเฟ้อฝังลึกในประเทศทำให้ผู้บริโภคระดับกลางถึงล่าง เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินในกระเป๋าหดหายกันหมด การจะหยิบเงินไปซื้อขนมขบเคี้ยว ถุงละ 20-30 บาท หรือเครื่องดื่มที่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆมันต้องถูกตัดทอนลงแน่นอน ภาพความจริงที่โหดร้ายนี้ มันจะไม่เข้าไปกระแทกโดยตรงต่อยอดสั่งซื้อจากลูกค้ารายใหญ่ของอุตสาหกรรมอาหารเลยเหรอครับ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนี่คือจุดที่ความสนุกของการวิเคราะห์เริ่มต้นขึ้นเลยนะคะ ถ้าเรามองด้วยตรรกะชั้นที่ 1 ภาพใหญ่มันดูหดหู่มากค่ะ แน่นอนว่าถ้ายอดขายรวมของตลาดสแน็คและเครื่องดื่มลดลงตามกำลังซื้อ ยอดสั่งซื้อสารแต่งกลิ่นหรือแป้งทอดก็ต้องหดตัวตามไปด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ บริษัทน่าจะแย่แน่ๆ ยอดออเดอร์ต้องตกสิครับ แต่นั่นคือการมองแบบตื้นๆค่ะ ถ้าเราสวมแว่นตาของการคิดชั้นที่ 2 หรือ second level thinking เข้าไป เราจะเห็นมุมกลับที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของวิกฤตเงินเฟ้อนี้ค่ะ มุมกลับท่ามกลางวิกฤตกำลังซื้อหดตัวเนี่ยนะครับ มันคืออะไรครับ สิ่งนั้นเรียกว่าปรากฏการณ์ product reformulation ค่ะ หรือก็คือการปรับปรุงสูตรอาหารขนาดใหญ่ของแบรนด์ต่างๆ นั่นเอง ปรับปรุงสูตรในตอนที่ของแพงเนี่ยนะครับ ลองคิดตามนี้นะคะ ในยามที่ต้นทุนวัตถุดิบจริงๆ อย่างเช่นน้ำผลไม้แท้ เนยแท้หรือชีสแท้ ราคาพุ่งทะยานขึ้นไป แบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภค ไม่สามารถจะไปขึ้นราคาขายหน้าเชลฟ์ได้ตามใจชอบนะคะ เพราะผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อแล้วคืนขึ้นราคาก็ขายไม่ออก ถูกต้องค่ะ สิ่งที่แบรนด์เหล่านี้ต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอดคืออะไรคะ ก็ต้องพยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด หมายความว่าพวกเขาต้องลดปริมาณส่วนผสมของแท้ที่ราคาแพงหูฉี่ลง แล้วหาอย่างอื่นมาใส่ทดแทน เพื่อรักษามาจิ้นของตัวเองเอาไว้ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ และตัวตายตัวแทนที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ สารแต่งกลิ่นรสเลียนธรรมชาตินั่นเองค่ะ นึกภาพออกเลยครับ สมมุติว่าน้ำส้มกล่องหนึ่งเคยใส่น้ำส้มแท้ 30%พอส้มแพงมากอาจจะต้องลดน้ำส้มแท้ลงเหลือ 15%แต่เพื่อให้รสชาติยังคงความอร่อยและหอมหวานเหมือนเดิมเป๊ะ พวกเขาก็ต้องหันมาสั่งซื้อเฟลเวอร์หรือสารแต่งกลิ่นส้มจากบริษัทผู้ผลิตนวัตกรรมอาหารเพิ่มมากขึ้น เพื่อมากลบเกลื่อนส่วนที่หายไปค่ะ พระเอกขี่ม้าขาวในยามยากชัด กลายกันว่าวิกฤตเงินเฟ้อที่ไปบีบให้แบรนด์ใหญ่ต้องลดต้นทุน กลับกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่ไปสร้างดีมานด์หรือความต้องการสินค้านวัตกรรมเหล่านี้ให้เพิ่มสูงขึ้นส่วนทางกับวิกฤตซะอย่างนั้นค่ะ ๆ นี่มันคือความลับของอุตสาหกรรมอาหารโลกเลยนะครับเนี่ย กลายเป็นว่ายิ่งเศรษฐกิจบีบคั้น แบรนด์ยิ่งต้องพึ่งพาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อหนีตาย ซึ่งก็เข้าทางธุรกิจนวัตกรรมแบบเต็มๆเลย ใช่ค่ะเป็นโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งมาก ฟังดูเป็นสตอรี่ที่แข็งแกร่งมากครับ แต่เรื่องเล่าที่สวยหรูขนาดนี้ ในสายตาของนักลงทุนแหละครับ เมื่อมองเห็นทั้งโอกาสจากโครงสร้างกำไร การแก้ปัญหาโลจิสติก และเทรนด์การปรับสูตรอาหารแล้ว ตลาดทุนปัจจุบันตีมูลค่าของสิ่งเหล่านี้ไว้อย่างไรครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นเราต้องมาสแกนหน้าปัดเทคนิคอลและมาจิ้นความปลอดภัยหรือ valuation กันค่ะ ถ้าเราไปดูอัตราส่วน PE ของบริษัทในปัจจุบัน จะเกาะกลุ่มอยู่บริเวณ 19 เท่าค่ะ 19 เท่าเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเรากวาดสายตาไปเทียบกับเพื่อนๆ ในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มทั่วไปที่มักจะเทรดกันแถวๆ 10-11 เท่า ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าราคาตรงนี้มีพรีเมียมหรือมีความคาดหวังแฝงอยู่พอสมควรเลยค่ะ
คือพอพูดว่า PE 19 เท่าในกลุ่มอาหารเนี่ยหลายคนที่ติดตามเรื่องนี้อาจจะเริ่มขมวดคิ้วแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันแพงไปหรือเปล่า แต่ผมมีมุมมองเปรียบเทียบชวนคิดแบบนี้ครับ มุมมองยังไงคะ คือการประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เลนส์ของการเป็นหุ้นอาหารแบบดั้งเดิมที่ซื้อมาขายไป แข่งกันลดราคาเพื่อแย่งลูกค้าไม่ได้แล้ว แต่มันควรจะถูกประเมินมูลค่าในฐานะของการเป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพด้านอาหาร หรือฟู้ดไบโอเทคหรือเปล่าครับที่มีความเฉพาะตัวสูง มีสิทธิบัตรมีสูตรลับ และก็มีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงลิ่วคล้ายคลึงกับพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรือกลุ่มยามากกว่าเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพลึกซึ้งมากค่ะ เพราะสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์ต่อจากค่า PE 19 เท่านี้ก็คือ ราคาบนกระดานปัจจุบันนี้ มันได้สะท้อนสมมุติฐานการเติบโตของกำไรในอนาคต จากการที่โรงงานในอินเดียเริ่มเดินเครื่องด้วย CNG ได้เต็มกำลัง และแผนการขยายไปเจาะตลาดมหาศาลอย่างประเทศจีนเข้าไปเต็มมูลค่าแล้วหรือยังคะ นั่นน่ะสิครับมันสะท้อนไปหมดหรือยัง และที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ ถ้าเราลองเจาะดูค่า PBV ควบคู่กันไป ปัจจุบันมันอยู่ที่ราวๆ 1.8 เท่านั้นค่ะ เนี่ยนะครับ PBV 1.8 เท่า หมายความว่าราคาหุ้นสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิทางบัญชีแค่ 1.8 เท่าเองหรือครับ ใช่ค่ะ แค่ 1.8 เท่า แล้ว 1.8 เท่านี้ถือว่าต่ำหรือสูงครับสำหรับธุรกิจโมเดลนี้ ลองคิดถึงอดีตที่ผ่านมาดูสิคะ ในช่วงที่บริษัทกำลังเติบโตแรงๆ และตลาดมีความเชื่อมั่นเนี่ย หุ้นตัวนี้เคยเทรดที่ระดับ PBV ทะลุ 3 เท่ามาแล้วนะคะ การที่ตอนนี้มันลงมาอยู่ที่ 1.8 เท่า มันชวนให้เราตั้งคำถามด้วยตรรกะชั้นที่ 2 ค่ะ ตั้งคำถามว่าอะไรครับ ว่าหรือความหวาดกลัวเรื่องเงินเฟ้อและกำลังซื้อของตลาดโดยรวม มันไปบดบังศักยภาพที่แท้จริงของบริษัท จนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า asset discount หรือการให้ส่วนลดมูลค่าสินทรัพย์ที่มากเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า ตลาดอาจจะมองเห็นแต่ความเป็นหุ้นอาหารธรรมดา โดยไม่ได้ให้น้ำหนักกับฝั่งนวัตกรรมมากพอค่ะ น่าคิดมากครับว่านักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะกำลังให้น้ำหนักกับความเสี่ยงเชิงระบบสูงเกินไป จนลืมประเมินมูลค่าของทรัพย์สินทางปัญญาและความสามารถในการขยายมาจิ้นของเขา ทีนี้สำหรับผู้ที่ติดตามสถานการณ์และอยากจะวางพิกัดบังเกอร์เทคนิคอลเพื่อกำหนดจุดจำกัดความเสี่ยงแล้วครับกรอบแนวรับแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาในรอบนี้มันอยู่ตรงพิกัดไหนครับ ในเชิงกลยุทธ์นะคะจากการวิเคราะห์ฐานราคา เราเห็นแนวรับสำคัญที่เป็นเหมือนระดับประการหิน อยู่ที่โซนแถว4 บาท 40 สตางค์ค่ะโซนราคานี้มีความสำคัญมาก เพราะมันคือจุดที่ในอดีต ตลาดเคยมองว่ารับรู้ข่าวร้ายไปเยอะแล้วค่ะ ก็คือเป็นจุดที่คนไม่ค่อยอยากขายกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และใช้เป็นจุดจำกัดความเสี่ยง หรือดาวไซด์ลิมิตที่แข็งแกร่ง ดังนั้นมันจึงเป็นแนวป้องกันทางจิตวิทยาที่สำคัญมากๆค่ะ แล้วถ้ามองข้ามช็อตไปถึงด่านชนแรกที่เป็นแนวต้านสำคัญล่ะครับ ถ้าเราอ้างอิงจากสถิติความผันผวนรอบปีหรือ 52 วิคไฮนะคะ จะอยู่ที่ระดับ 4 บาท 98 สตางค์ค่ะ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะคะ แต่มันจะเป็นเป้าหมายโมเมนตัมราคาในการหาจังหวะรอบสั้นค่ะ แปลว่าถ้าทะลุตรงนี้ไปได้ก็มีลุ้นไปต่อละครับ ใช่ค่ะ หากตลาดเริ่มตระหนักถึงมูลค่าความเป็นไบโอเทคและกำไรสะสมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเติบโตจริง การฝ่าด่าน 4 บาท 98 สตางค์นี้ไปได้ ก็อาจจะเป็นการเปิดอัพไซด์รอบใหม่ เพื่อไปปรับระดับ valuation กันใหม่เลยทีเดียวค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องคอยมอนิเตอร์ระดับ 4 บาท 40 สตางค์ไว้เป็นกันชนเสมอด้วยนะคะ เป็นการร้อยเรียงข้อมูลที่ครบถ้วนและลึกซึ้งมากครับ ตั้งแต่การพาเข้าไปงัดแงะ งบการเงินเพื่อหาเบื้องหลังของกำไรที่สวนกระแส ไปจนถึงการเจาะลึกปมโฟเรนซิกเรื่องโลจิสติกแก๊สในอินเดีย และปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์จิตวิทยาการตั้งราคาของตลาดหุ้น นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการประยุกต์ใช้ข้อเท็จจริงกระจัดกระจาย มาประกอบร่างกันให้เห็นภาพโครงสร้างทั้งหมดเลยครับ แล้วบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ชุดข้อมูลนี้คือ การตระหนักว่าวิกฤตของคนหนึ่งอาจเป็นโอกาสมหาศาลของอีกคนหนึ่งค่ะ อย่างเรื่องการเกิด product reformulation จากผลพวงของเงินเฟ้อที่บีบรัด การใช้ second level thinking จะช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนกไปกับพาดหัวข่าวเชิงลบ แต่สามารถมองทะลุไปเห็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้ค่ะ ใช่เลยครับ การคิด2ชั้นสำคัญจริงๆ ก่อนที่เราจะลากกันไปในการเจาะลึกรอบนี้ ขอส่งคำว่า Super Thanks คำโตๆเพื่อเป็นการขอบคุณกัลยาณมิตรมดงาน ผู้สนับสนุนค่ากาแฟ และติดตามการเจาะลึกข้อมูลอย่างเหนียวแน่นมาโดยตลอด ทุกยอดสนับสนุนคือกำลังใจที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยให้เรามีพลังในการไปขุดคุยค้นคว้าและย่อยข้อมูลยากๆ มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนจริงๆค่ะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมมากค่ะและเพื่อเป็นการปิดท้ายผมมีคำถามกระตุกความคิดชวนคิด2ชั้นทิ้งท้ายเอาไว้ให้ทุกท่านได้ลองนำไปคบคิดต่อกันดูครับคำถามว่าอะไรคะลองจินตนาการดูนะครับว่าหากเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพในอนาคตมันทวีความรุนแรงขึ้นจนผู้คนเริ่มกังวลเรื่องโภชนาการและพยายามลดการบริโภคขนมขบเคี้ยวลงอย่างจริงจังทุกท่านคิดว่านวัตกรรมสารแต่งกลิ่นรสสังเคราะห์เหล่านี้จะกลายร่างเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยปรุงแต่งรสชาติให้อาหารสุขภาพที่ปกติมักจะจืดชืดและกินยากให้กลับมาอร่อยน่าทานขึ้นเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคหรือว่าอะไรคะบทบาทของพวกมันจะค่อยๆถูกลดทอนลงไปตามเทรนด์การโหยหาธรรมชาติ 100% ที่ต่อต้านการปรุงแต่งทุกรูปแบบเป็นคำถามชวนคิด2ชั้นที่น่าสนใจมากนะครับว่าอนาคตของเกมอุตสาหกรรมอาหารโลกนี้จะพลิกโผไปในทิศทางไหนเป็นมุมมองที่น่าสนใจและมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะทีเดียวค่ะสำหรับโครงสร้างอุตสาหกรรมนี้ใครมีมุมมองยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูนะคะสำหรับการเจาะลึกวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ